بسم الله الرحمن الرحيم الفاتحة إلى روح المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وكافة الأنبياء والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى أرواح مشايخنا وإلى أرواح الكساء وأن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكثر من مثوباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاه وينفعنا بهم ويعين علينا من بركاتهم وأسرارهم وأموالهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قال المصنف الشيخ رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركاته في الدارين آمين. Alhamdulillahท่านกะอับบินมาลิกก็ได้เล่าเรื่องราวที่ว่าท่านนั้นได้เคยไม่ได้ไปร่วมทำสงครามตะบูกับท่านนบีให้แก่ลูกชายก็คือท่านอับดุลลอฮ์ฟังกะอับได้เล่าว่าอิซาคอรจตุฟินนาซีบะดะคุรูจิรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมapabila telah aku keluar di dalam manusia. Ka'ab เล่าให้ฟังว่าหลังจากที่ว่าท่านนบีและบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยได้ออกไปทำสงครามตะบูกแล้วได้ออกเคลื่อนย้ายจากนครมัดยะห์เพื่อที่จะมุ่งตรงไปยังตะบูกหลังจากที่นบีไปแล้วก็apabila telah aku keluar Ka'ab บอกว่าฉันนั้นก็ออกไปฟินนาซีpada manusiaออกไปพบมนุษย์ออกไปพบกับผู้คนนาสตอนนี้ก็คืออาจจะเป็นผู้คนที่ว่าไม่ได้ออกไปทำข้างในนี้ฟินนาสตอนนี้คืออันมุตะคอลลิฟีนะมินมุมินินมะซูรินก็คือว่าAnas yakni orang yang tidak hadir peperangan daripada orang mukmin yang diuzurkan au munafikin maururin atau orang munafik yang kena tipu มนุษย์ตอนนี้ก็คือว่าบรรดาบุคคลซึ่งที่ว่าไม่ได้ไปร่วมทำสงครามตะบูกของท่านนบีจากบรรดาคนมุมินที่ว่ามีอุปสรรคเช่นที่ว่าอาจจะเป็นเด็กหรืออาจจะสุขภาพร่างกายไม่พร้อมนบีก็เลยผ่อนผันว่าไม่ต้องไปก็ได้เช่นบางคนอาจจะแก่ชราเกินไปหรือบางคนอาจจะไม่มีพาหนะบางคนอาจจะไม่มีอาวุธอันนี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่มะซูดเอามุนาฟิกินมารูเรนหรือว่าอาจจะเป็นพวกมุนาฟิกที่ว่าโดนหลอกไม่ไปของท่านนบีเหมือนกันทีนี้ก็เดินไปหาผู้คนที่ว่าไม่ได้ไปร่วมทำสงครามก็ได้ขอรัตุบะดาคูรูญิรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมภายหลังจากท่านนบีนั้นได้ออกไปทำสงครามตะบูกแล้วกะอับเล่าต่อว่ายะฮซุนูนีmenduka cita akan daku anni oleh bahwasanya aku la ara tidak aku lihat illa rajulan malaikan seseorang malmuson yang dicelakan alaihi ala rajulin fin nifaqi pada nifaq กะอับเล่าให้ฟังว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยฉันนั้นไม่ได้เห็นเลยเว้นแต่ว่าฉันนั้นไม่ได้เห็นฉันนั้นไม่ได้พบเจอเลยเว้นแต่ว่าผู้ชายที่ถูกประณามในความเป็นมุนาฟิกของเขาแท้ที่จริงแล้วเนี่ยการที่ฉันนั้นไม่ได้เห็นเว้นแต่ผู้ชายที่ถูกประณามในความเป็นมุนาฟิกของเขาเนี่ยสิ่งนี้แหละมันยักซูนุนีมันได้มาทำให้ฉันนั้นเสียใจเศร้าโศกเสียใจ แล้วก็มาฉันเกิดความรู้สึกเศร้าโศกเสียใจขึ้นมา
การที่ฉันนั้นไม่เห็นเว้นแต่ว่าผู้ชายที่ถูกประณามในความเป็นมุนาฟิกแล้วก็บอกคนที่ไม่ได้ไปล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลที่ถูกประณามว่าเป็นคนมุนาฟิกเอารอยุลันatau rajulain atau malaikat seorang lelaki หรือว่าเว้นแต่ว่าผู้ชายmimman azarallahu ta'ala minad du'afa'i daripada mereka yang telah memberi uzur oleh Allah Ta'ala keadaan minad du'afa daripada segala orang yang lemah หรือว่าล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลซึ่งที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นได้อนุโลมแก่พวกเขาในสภาพการที่พวกเขาเหล่านั้นเป็นส่วนหนึ่งจากบรรดาผู้ที่อ่อนแออัลลอฮฺตะอาลาก็เลยอนุโลมให้แก่พวกเขาเหล่านั้นเขาบอกคนที่ไม่ได้ไปล้วนแล้วแต่เป็นคนที่ถูกประณามเท่านั้นแกก็ตกอยู่ในกลุ่มนั้นด้วยเพราะว่าแกก็ไม่ไปหรือว่าเว้นแต่ว่าบุคคลที่อัลลอฮฺตะอาลาให้อนุโลมให้ข้ออนุโลมแก่เขาสืบเนื่องมาจากการที่พวกเขานั้นอ่อนแอแต่ว่ากะอับนี่เขาไม่ได้อ่อนแอเขามีความพร้อมมากในสงครามครั้งนี้แต่เรื่องของความที่ว่าชะล่าใจก็เลยไม่ได้ไปเพราะว่าท่านนบีวะลัมยัซกุรนีรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกะอับเล่าให้ฟังว่าวะลัมยัซกุรนีdan tidak sebut tidak tanya akan daku oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam นบีเนี่ยไม่ได้ถามถึงฉันเลยกะอับบอกหมายความว่าในขณะที่เดินทางไปตั้งแต่นครมะดีนะห์กว่าจะถึงไปยังตับูกเนี่ยในช่วงระยะเวลาในการเดินทางในช่วงที่กำลังอยู่ในการเดินทางนบีนั้นไม่ได้ถามถึงฉันเลยฮัตตาบะละกะตะบูกะ hingga sampai la ya Rasul akan Tabuk จนกระทั่งว่านบีถึงไปยังตะบูกนั่นนบีถึงจะถามถึงฉันแต่ว่าในช่วงขณะกำลังเดินทางอยู่นบีไม่ได้ถามถึงเลยนบีไม่ได้ถามถึงเลยฟะกอละมาก็ฉะนั้นเมื่อถึงไปยังตะบูกฟะกอละมาก็ telah bersabda la ya Rasul นบีก็กล่าวขึ้นมาว่าwahwa padahal ia ya Rasul dan jalisun fil qaum duduklah ia pada kaum di Tabuk di Tabuk ในสภาพการที่ว่าท่านนบีนั้นก็นั่งอยู่ในกลุ่มชนก็คือนั่งอยู่พร้อมกับบรรดาซอฮาบะห์ที่ตะบูกนั่นนบีถึงยังตะบูกแล้วนบีก็กล่าวขึ้นมาว่านบีกล่าวว่ามาฟะอะละอันนี้มาคุยกันมาฟะอะละกะอ์บุบนุมาลิกapa telah perbuat oleh Ka'ab bin Malik Ka'ab bin Malik นั้นมันทำอะไรKa'ab bin Malik นั้นมันทำอะไรอยู่หมายความว่ากะอับบินมาลิกนั้นมันทำอะไรถึงได้ไม่มาร่วมทำสงครามในวันนี้มันทำอะไรทำไมมันไม่มาเราทำอะไรมันไม่มามันไปไหนมันทำอะไรfaqala rajulun min bani Salamah maka telah berkata maka telah jawab oleh seorang min bani Salamah daripada bani Salamahพอนบีถามขึ้นมาเช่นนั้นก็มีชายคนหนึ่งจากบันิซาลามะห์เนี่ยตอบแก่ท่านนบีรอจุลุนตรงนี้คือยะนี้นามโยอับดุลลอฮ์บินอานัสบินอุนัยส์seorang dengki akan Ka'abหลังจากนั้นก็มีชายคนหนึ่งจากบันิซาลามะห์ชื่อของแกก็คือชื่ออับดุลลอฮ์บินอุนัยส์ซึ่งที่ว่าชายคนนี้เป็นคนที่ว่าหึงสากะอับอยู่แล้วหึงสากะอับเพราะว่าอับนี่เป็นคนที่ว่านบีรักไปไหนก็นบีถามถึงตลอดใช่ไหมมาวันนี้ก็ได้โอกาสแล้วได้โอกาสเลยนบีถามว่าอับมันไปไหนแต่ไม่มากชายคนนี้ก็ด้วยกับความที่ว่าหึงสาอยู่ในหัวใจอยู่แล้วก็กล่าวขึ้นมากล่าวตอบท่านนบีไปข้างในบอกว่ามินบานีซาลิมาตาบิกัสลิลลามบัตนุนมินันอันซอรเป็นชาติตระกูลหนึ่งจากชาวอันซอรบานีซาลามะห์เนี่ยเป็นตระกูลหนึ่งจากชาวอันซอรชาวมะดีนะห์เหมือนกันวัสมุซาลิกะรอจุลิอับดุลลอฮ์อิบนุอุนัยส์ชื่อของผู้ชายดังกล่าวนั่นก็คือท่านอับดุลลอฮ์บินอุนัยส์อะไรอย่างนี้นะ
Nah, Syekh iniก็กล่าวว่าya Rasulullah wahai Rasulullah ohท่าน Rasulullah habasahu menahanhu akan dia akan Ka'abได้มากีดขวางนะได้มากักขังได้มากีดกันKa'abนะburdahu nah oleh dua kain selendang ya Ka'ab nahผ้าสองผืนนั่นแหละนะมันได้มากีดขวางมันได้มาหักห้ามKa'abนะจากการที่จะออกไปทำการสู้รบหรือจากการที่จะออกมาในวันนี้ผ้าสองผืนตัวนี้ผ้าสองผืนตัวนี้ก็คือผ้านุ่งกับผ้าห่มนะเพราะคนอาหรับนี่เขาจะนุ่งผืนหนึ่งแล้วเขาจะห่มผืนหนึ่งใช่ไหมทีนี้ผ้าห่มของKa'abนั่นแหละเป็นตัวที่มากีดขวางเป็นตัวที่มาหักห้ามKa'abไม่ให้ออกมาในวันนี้ข้างในบอกว่าบิดามินบาบุรดะด้วยกับมองบาญาณิอัลริยะก็คือการแสดงผ้าคลุมผ้าห่มวันอิซาผ้านุ่งอาวิริยะวันกอมิสหรือว่าคำว่าผ้าสองผืนตอนนี้เราจะแปลว่าริยะก็ได้ผ้าคลุมและก็กอมิสแปลว่าเสื้อเสื้อที่สวมใส่วาซุมมาฮูมาบุรเดนเขาเรียกกันมันที่สองบุรเดนริยะلأن الإزار والقميص قد يكون من برد เพราะบางทีเนี่ยผ้าคลุมแล้วก็ผ้านุ่งเนี่ยนะบางทีมันก็ทำมาจากบุรเดนบุรเดนก็แปลว่าผ้าบุรเดนทำมาจากบุรเดนอะไรบุรเดนล่ะวันบูรุดุซิยาบนมินันยามานีอันบูรุดุนี่ก็คือเสื้อผ้าลวดผ้าที่ทอมาจากเมืองยามันเสื้อผ้าของพวกชาวเยเมนฟีซิยาบุนมินันยามานีและคูตูตนมันมีคูตูด้วยมันมีเส้นมันมีลวดลายด้วยนี่ถ้าเราไปเยเมนเราก็จะเห็นแล้วว่าอาหรับเยเมนเขาชอบใช้กันผ้าริยะเนี่ยที่บอกชอบใช้โอ้คนอาหรับเขาใช้กันมันเป็นสุนัขนั่นเองมันเป็นหนึ่งจากบรรดาสุนัขในการละหมาดสุนัขของการละหมาดมีประมาณ500กว่าหนังสือมันจะมีบอก500กว่าอย่างสุนัขในให้เราทำในขณะที่เราละหมาด500กว่าในหนังสือมีวิธีไหนบอกที่เราจะแปลเป็นไทยอยู่กัน500กว่าสุนัขให้แปลเป็นไทยเราจะได้เอามาคุ้นคูกันส่วนหนึ่งนั้นคือการใช้ผ้าริยะนี่แต่ว่าริยะนี่ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จังหวะมันเวลาเราใช้มันจะหล่นเวลาเราเคาะมันขี้หล่นแต่คนที่อาหรับที่เขารู้จังหวะมันจะไม่หล่นมันจะตั้งอยู่บนบ่าจนกระทั่งเราครบ4 วัตต์ไอ้เราบางทีได้แค่วัตต์เดียวก็หล่นแล้วหรือบางทีได้3 วัตต์ก็หล่นเลยเพราะว่าเราไม่รู้จังหวะวิธีการลุกการขึ้นคนอาหรับนี่มันจะไม่หล่นทางเนี่ยมันตั้งอยู่บนหัวบ่าไม่หล่นไอ้เราไม่หล่นก็มีหลายราคาที่เราใช้อยู่สีน้ำตาลน้ำเงินสีม่วงอะไรผ้าผ้าอีกอย่างมันแล้วแต่เนี่ยผ้าแล้วแต่บางทีมันเป็นผ้าคนแกะก็แพงหน่อยคืนนี้ก็ตก1,000 กว่าบาทบ้านเราผ้าคนแกะทำมาจากคนแกะก็มันก็สวยแล้วก็มันก็แพงบางทีที่ใช้มันก็ทำที่หนึ่งก็รู้สึกประมาณ400 กว่าบาทแต่มันจะมีลายแบบนั้นแต่นิ่มกว่านั้นอีกเป็นผ้าคนแกะจะมีนิ่มกว่านั้นเป็นของแท้เลยมันจะนิ่มกว่านั้นเป็นบ้านเราก็ตกเป็นพันเนี่ยเป็นพันรู้สึกว่ามีขายในเฟซตามมาตรฐานนี้เขาเรียกว่าริยะผ่านก็ผ่านต่อไปเป็นสุนัขเป็นสุนัขในแต่ละแบบbaikที่นู่นก็เวลาพวกเราเจอฮะบิบก็จะขอฮะบิบเลยอับบารักัตฮะบิบเกี่ยวกับความที่ว่าใจเขาถึงนะคือคนเขาเรียกว่าถึงขั้นไซส์ไม่รักดุนโยแต่เป็นเราก็ไม่ให้ผ้าริยะสวยๆแต่เด็กมันขอให้แต่อันนี้ถ้าขอเขาให้ฮะบิบเขาให้หัวใจเขาอับบารักัตได้แต่บางทีเขาก็ได้มาฟรีๆนะเพราะว่าเขาเนี่ยคนให้อับบารักัตซื้อ5 บิตอับบารักัตนะเขาก็ได้ฟรีวันนี้เวลามีคนขอเขาก็ให้บางทีเราไปขอเหยียดซ้ายเขาผ้าให้เขาก็ให้บางทีเขาก็เอาผ้าเราผ้าให้บางทีเขาเอาผ้าเขาให้เขาก็ผ้ากลับบางทีเอาได้ทำไม่ได้แล้วเดี๋ยวบิตนั่นทำบิตใช้บิตดังมาก็ขอผ้าได้เขาก็ให้คุณเนี่ยบิสมิลลาห์ผ้าเรายิ้มไปแล้วกินนิ่มเลยตื่นได้ลำบากได้ลำบากเลยทำนี้แต่ก็ชอบ
คือแกก็ไม่เคยปฏิเสธไม่เคยเห็นน้ำเน่าไม่เคยเห็นหาวิธีปฏิเสธของที่ว่าเด็กต้องการนั้นนะไม่เคยจะบอกว่าสิบักได้ว่าจะได้ก็ถึงได้ใบตกลงว่าอะไรนะชายคนนี้ก็บอกว่าสาเหตุที่ว่ามากีดขวางกะอับนั่นก็คือผ้าห่มกับผ้านุ่งของแกของเขานั่นแหละวันอะไรนะวันนาซารูฟีอิตไฟนีอาตับติบุรดาไอวะฮาบาซาฮูลาและสาเหตุว่าสิ่งที่มันมากีดขวางกะอับจากการออกมาสงครามตะวุนี่ก็คืออันนาซารูอันนาซารูอันนาซารุอุเลติเลการมองการมองฟีอิตไฟฮีอิตไฟฮีปานก็ดูไปฮอกโยยอกะอับสาเหตุที่มากีดขวางกะอับจากการที่จะออกมาทำสงครามในวันนี้ก็คือการที่ว่ากะอับเนี่ยเขานั้นได้มองเขานั้นได้มองไปยังสองด้านของเขาบาลาวซ้ายกว่ามองซ้ายกว่ามองไปยัง2-4ข้างของเขาอย่างนี้กรณีกะอับมันใหญ่ดีอลังการเยอะเพราะกะอับเนี่ยเป็นคนรวยเป็นคนรวยคือชายคนนี้ต้องการจะใส่ความกะอับว่ากะอับมันเป็นคนหลงตัวเองมันคิดว่ามันรวยมันก็เลยไม่มาทำสงครามพ้องกับพวกเราเพราะว่าพูดไปด้วยความสงสารไงเพราะว่าชายเขาไม่ชอบกะอับอยู่แล้วบาเราก็ได้โอกาสก็เลยใส่ความเลยว่าดีครับที่ว่ากะอับมันไม่มาเนี่ยเพราะว่านั่นเลยผ้านุ่งกระโปรงมันไม่ได้แล้วก็พ่อมันนั้นมองไปยัง2-4ข้างของมันบาเราหลงตัวเองข้างในบอกว่าอะไรนะบิกัสลินมุมมานะบิกัสลินมุมมาลาติอัลอูลาไอจานิบัยฮีกินายะตุนอันอูจูบีเหตุผลที่ว่ากะอับมันไม่มาเพราะมันอูจุบเลยมันคิดว่ามันเป็นคนรวยมันไม่มาลำบากกับพวกเราหรอกประมาณนั้นเราใส่ความนะเขาบอกว่ากะอันนะฮาดันกออิละกานาฟีนัฟซีฮีฮิกดุนถ้าว่าสะปุรคล้ายๆมันอย่างว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยผู้ชายคนที่กล่าวผู้ชายคนที่ตอบท่านนบีเนี่ยกานาฟีนัฟซีฮีมีอยู่ในตัวของเขาฮิกดุนความอาฆาตแค้นความพยาบาทอาลากะเบนบุญากะบะบุญากะพูดไปด้วยความอาฆาตแค้นพูดไปด้วยความอะไรอาฆาตพยาบาทที่อยู่ในหัวใจมันวะละอัลลอฮูและบางทีอันกอเอ็นฮะดันกอเอ็นเนี่ยกานะมุนาฟิกอนและบางทีผู้ที่กล่าวคนนี้ก็คือท่านอับดุลลอฮ์บินอุเนสเนี่ยนะเขาอาจจะเป็นมุนาฟิกก็ได้ฟานาซาบะกะบันอิลัดซูฮูวีดังนั้นเขาจึงพาดพิงกะอับไปยังการโอ้รสไปยังการโอ้อวดวันกิบรีและพาดพิงกะอับไปยังการตะกบดวากานัตนิสบาตันบินวากานัตdan adalahวากานัตdan adalah iaนิสบาตูเนี่ยและการพาดพิงกะอับเนี่ยการพาดพิงกะอับไปยังอัซูฮูและก็วัดกิบรีเนี่ยนิสบาตันบาติลาตันเป็นการนิสบาที่โมฆะเป็นการนิสบาที่ว่าไม่เป็นจริงไม่ได้เป็นไปตามที่ว่าชายคนนี้กล่าวหากะอับไม่ได้เป็นคนโอรสกะอับนั้นไม่ได้เป็นคนนั้นเป็นคนตะกบดฉะนั้นการพาดพิงอันนี้จึงนิสบาตันบาติลาตันเป็นการพาดพิงที่มันไม่เป็นจริงในหลักฐานบิดาลีลิรัดดินอัดลิอัลฟาดิลิมูอาซิบนิจับบลิด้วยหลักฐานการโต้เถียงการโต้ตอบของผู้ที่อาเดนผู้ที่มีเกียรตินั่นก็คือท่านมูอาซบินจับันอะไรที่อาลันกออะไรที่อาลาฮาลันกอเองบนผู้ที่กล่าวคนนี้กามาโกละ seperti barang yang telah berkata oleh Muaz ถ้าต่อไปมูอัสจะโต้แย้งแทนพอมูอัสเห็นชายคนนี้กล่าวว่าท่านนบีอย่างนั้นตอบว่าท่านนบีอย่างนั้นถึงสาเหตุที่กะอับไม่ได้มาทำสงครามเนี่ยท่านมูอัสบินญะบัลก็รับไม่ได้เพราะว่าแกเป็นคนที่คุกคีอยู่กับกะอับใช่ไหมรู้ว่ากะอับเป็นคนอย่างไรเพราะว่ากะอับเป็นเพื่อนของแกก็รู้อยู่ว่ากะอับเป็นคนอย่างไรบ้านเราก็เหมือนเราอยู่ในปนเราก็รู้ใช่ไหมว่าเพื่อนของเราเป็นคนอย่างไรแต่พอมีคนหนึ่งไปฟ้องก็ขู่ว่าเพื่อนของเราเป็นแบบนั้นมูอัสก็ไม่ยอมแต่ชายคนนี้ก็บอกท่านนบีไปก็คือบอกด้วยความหึงสาที่มีในหัวใจความอาฆาตแค้นที่มีต่อกะอับนั่นแหละ
Faqala lahu, maka kenapa? Faqala lahu, maka telah berkata lahu li rajulin. พอชายผู้นี้ฟ้องท่านนบีแบบนั้นนะหลังจากนั้นก็ได้กล่าวให้แก่ชายผู้นี้มุอาซบินญะบัลอุริมุอาซบินญะบัลท่านมุอาซบินญะบัลก็กล่าวแก่ชายผู้นี้ชายที่มาจากบันิสลามะห์ที่บอกถึงสาเหตุของการไม่ได้มาของกะอับแก่ท่านนบีนะมุอาซก็กล่าวว่ามุอาซเขาบอกyakni setengah daripada fuqaha as-sab'ah ai a'lamun nas bil halal wal haram มุอาซบินญะบัลเป็นส่วนหนึ่งจากอุลามะฟิกฮ์ทั้ง7คนฟุกฮาอุสซับอะห์แล้วก็มุอาซบินญะบัลเนี่ยนบีเคยบอกว่าอะละมุนนัสบิลฮาลาลวัลฮารอมเป็นคนที่ว่ารู้จริงรู้กว่าเพื่อนเลยถึงเรื่องสิ่งที่ฮาลาลและก็สิ่งที่ฮารอมไม่ชนะมุอาซบรรดาว่าอาลิมใหญ่เรื่องฟิกเนี่ยไม่ชนะมุอาซเลยมุอาซก็กล่าวแก่ชายคนนี้ว่าบิซามากุนตาjahat บารังยังอังกาวกาโตชั่วเหลือเกินสิ่งที่ท่านพูดชั่วมากอะไรบาเราอุบาทมึงนี่กันได้มันบาทนั้นวัลลอฮ์ขอสาบานต่ออัลลอฮ์ยารอซูลุลลอฮ์โอท่านรอซูลุลลอฮ์มาอาลิมนาอะลัยฮิอะลากะบิบนิมาลิกอิลลาค็อยรัน malaikat orang baik โอท่านรอซูลุลลอฮ์ขอสาบานต่ออัลลอฮ์ตะอาลาเลยมาสักขอสาบานต่ออัลลอฮฺตะอาลาเลยโอรอซูลุลลอฮ์ฉันนั้นไม่รู้บนกะอับนั้นเว้นแต่ว่ากะอับเป็นคนดีหมายความว่าที่ผ่านๆมาเราคุกคีกันมาเราอยู่กันมากะอับเป็นคนดีไม่ได้เป็นเหมือนอย่างกับท่านอับดุลลอฮ์บินอุเนสกล่าวข้างในบอกว่าฟาฟีฮิจาวาซุซัมมินมุตะกัลลิมบินไอบีโอ้โหหะดีษเนี่ยต้องการจะบอกว่าอนุญาตในการที่เรานั้นจะปานามกับบุคคลที่พูดถึงตำหนิผู้อื่นเวลาเรานั่งอยู่กับหลายๆคนเวลามีใครพูดถึงตำหนิผู้อื่นเราก็ว่าได้เฮ้ยเลยมึงว่าเพื่อนเราปานามได้ชั่วนะมึงนี่จะว่าเพื่อนได้ละอนุญาตอย่าว่าซูซัมมินมุตะกัลลิบินไอบิเวลาเราได้ยินคนอื่นพูดถึงตำหนิคนอื่นบางเราว่ากำลังเล่านิทานคนอื่นกำลังอร่อยเลยเราไปถึงกับรักคอเลยชั่วนะมึงนี่ใช่วัลกอบีฮีแล้วก็อนุญาตในการที่เรานั้นจับปานามกับผู้ที่พูดถึงสิ่งที่ไม่ดีเปิดกระรอยสุจีฟีฮักกินมุสลิมในสิทธิของคนมุสลิมได้เวลาเราเดินผ่านไปแล้วก็เราไปเห็นเขากำลังนั่งคุยที่นั่งคนอื่นอยู่เราก็โวยได้เวลาโวยได้ปานามได้บิสามากุนตะรับเลยบิสามากุนตะวัลลอฮ์สาบานเลยมาอาลิมนาอะลัยฮิอะลามะซูมอิลลาค็อยรันฉันไม่รู้จักโอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์ฉันไม่รู้หรอกบนมะซูมแต่เป็นค็อยรันเป็นคนดีใครจะมาว่ามะซูมbaikฟาซากะตารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉะนั้นเมื่อกะอับโต้แย้งขึ้นมาว่ากะอับว่ามุอาซโต้แย้งขึ้นมาว่ากะอับเป็นคนดีนบีก็คือนิสัยก็คือว่าไม่อยากที่จะให้มันเรื่องมันยาวใช่ไหมล่ะเป็นก็พยายามสงบศึกแล้วนะเพราะเดี๋ยวถ้าเกิดนบีไปพูดเป็นการสนับสนุนกับคำพูดของมุอาซเดี๋ยวก็มุอาซก็ได้เถียงกับอับดุลลอฮ์บินอุนัยส์นบีก็ฟาซากะตารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่คือมารยาทของท่านนบีฟาซากะตารอซูลุลลอฮ์บรรดาว่าเห็นลูกศิษย์สองคนกำลังจะเอาแล้วเราเป็นคนตะคูก็ฟาซากะตารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมmaka telah diam oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam นบีก็คือไม่ถามต่อแล้วพอดูแล้วว่าหน้าแดงแล้วอับดุลลอฮ์บินอุนัยส์ก็เสียหน้าแล้วเพราะว่ามุอาซโต้แย้งขึ้นมาว่าคล้ายๆว่าโกหกนบีก็ไม่ถามต่อเงียบคือต้องการจะให้มันจบตรงนั้นฟาซากะตาท่านบอกว่าฟาซากะตารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไออานิสซุอาลิอันฮาลิกะบินนบีก็หยุดนิ่งจากการถามถึงสภาพการของกะอับไม่ถามต่อฟาไบนาหัวมาก็sedangหัวya Rasul ala zalika ay ala sukuti ดังนั้นในขณะที่ว่าท่านนบีเนี่ยกำลังอยู่บนความนิ่งเงียบแล้วก็ไม่ถามต่อที่นั่นของกะอับรออารอจุลัน telah lihatlah ia ya Rasul rajulan akan seseorang นบีก็เห็นชายคนหนึ่ง
นบีนิ่งเงียบไปนะไม่ถามถึงสภาพการอับหลังจากนั้นก็นบีก็หันไปเห็นผู้ชายคนนี้มุบยาดอนนะมุบยาดอนนะมุบยีดอนหรือมุบยาดอนบีกัสริตตะฮดียะมุบยีนะอ่านด้วยกับกัสรอยาที่มีจุดข้างล่างอิสมุฟาอิลมินันบายาดอ่านมุบยีดอนแต่ว่าในหนังสือมันเขียนมุบยาดอนมุบยีใส่เป็นกัสรอยามุบยีดอนนบีเห็นผู้ชายคนหนึ่งมุบยีดอนยังปาไกกายยังปูเต้ชายคนหนึ่งเนี่ยใส่เสื้อผ้าสีขาวใช้ผ้าสีขาวบ้านเราชุดขาวนบีหันไปเห็นชายคนหนึ่งซึ่งตัวใส่ชุดสีขาวยาซูรุบิฮียังฮิลังบิฮีบิรจุลินyangอะไรyang bergerak yang bergerak ข้างในบอกอายะตะฮัรรกุวะยันฮะดุซึ่งที่ว่าได้เคลื่อนย้ายซึ่งที่ว่าได้เคลื่อนไหวด้วยกับชายคนเนี้ยอัสซิรอบูอูเลอัสซิรอบอูเลอาลังซีรอบนี่แปลว่าภาพดวงตาภาพดวงตาซึ่งที่ว่าได้เคลื่อนไหวด้วยกับชายผู้เนี้ยโดยภาพดวงตาซีรอบแปลว่าภาพดวงตาท่านให้บอกว่าฮุวะมายัซฮารุลิลอินซานฮุวะอัสซิรอบเนี่ยซีรอบนี่ก็คือมายัซฮารุลิลอินซานbarang yang zahir la ia ma lil insan bagi manusiaซีรอบนั่นก็คือสิ่งซึ่งที่มันปรากฏให้แก่คนเราฟิลฮาวาจิริpada hawajib นี่แปลว่า kepanatan yang pada tengah siang hari ในตอนกลางวันบ้านเราไฟกานะเวลาเรามองไปบนกลางแดดกำลังเที่ยงตรงนะเวลาเราดูบนถนนมันจะเห็นมันก็มีน้ำอยู่มีไอน้ำอยู่แต่พอเราเดินเข้าไปใกล้มันไม่มีเราลองขี่รถดูบนถนนแล้วก็เรามองไปเราจะเห็นมันก็มีน้ำอยู่ข้างหน้าเป็นละอองน้ำอยู่ข้างหน้าแต่พอเราไปถึงปุ๊บมันไม่มีนั่นคือซีรอบภาพดวงตาที่มันเกิดขึ้นให้แก่คนเราในตอนที่ร้อนจัดหรือในตอนที่เราอยู่กลางทางฟินบารอรีปาดาดารตันตอนที่เราอยู่ตามบกบนบกกะอันนาหูสอละโยมาอนคล้ายๆมันจะก็มันมีน้ำอยู่แต่พอเราไปแล้วไม่มีเรียกว่าซีรอบหมายความว่าชายคนนั้นคือเขาอยู่ไกลกับท่านนบีก็เลยมองเห็นมั่งไม่เห็นมั่งนบีก็จึงพูดขึ้นมาว่านบีก็จะพูดขึ้นมานบีก็กล่าวว่าฟะกอละรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมmaka telah bersabda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam นบีด้วยความที่ว่าบ้านเราเห็นชายคนนั้นแวบๆแวบๆเพราะว่ามันอยู่ไกลกับท่านนบีก็เลยกล่าวขึ้นมาอุนอะบาคอยซะมะอุนอะบาคอยซะมะhendak jadi Aba Khaisamahท่านจงเป็นAba Khaisamahท่านจงเป็นAba Khaisamah hendak jadi Aba Khaisamah ข้างในบอกว่าลับซุฮูลับซุนนบีลับซุนอัมรีลาฟายของท่านนบีเนี่ยเป็นลาฟายของการสั่งใช้วะมะนาฮูมะนาลับซุนนบีแต่ว่าความหมายของคำพูดท่านนบีเนี่ยอันเดียวเป็นการขอดุอากามายุกอลุอัสลิมไอซัลลามะกัลลอฮ์จงเข้ารับอิสลามนบีกล่าวว่าอัสลิมจงเข้ารับอิสลามหมายความว่าไอซัลลามะกัลลอฮ์หวังว่าอัลลอฮ์ตะอาลาคงจะให้ท่านเข้ารับอิสลามอันนี้ก็คำพูดเป็นการขอดุอาคำพูดท่านนบีเป็นคำพูดที่ว่าความหมายของมันเป็นดุอาท่านจงเป็นอบาคอยสมะFaiza huwa maka tiba-tiba iyo ar-rajuluอันมุบัยยิดูดังนั้นปรากฏว่าผู้ชายที่ว่าใส่ชุดขาวเมื่อกี้อบูคอยซามะอันอันซอรีia lah Abu Khaisamah Ansari เป็น Abu Khaisamah Ansari จริงวะฮุวะ
dan yaitu Abu Khaisamah alladzi ialah seorang tasaddaqa yang bersedekah alladzi bisa'it tamri dengan satu kantang anak tamar.ฮารอวีบอกว่าอบูคอยซามะห์เนี่ยก็คือบุคคลซึ่งที่ว่าได้เคยทำซะดะกอฮ์ด้วยกับหนึ่งกันตังจากลูกตะมัดตอนไหนล่ะฮีนาลัมซะฮุอัลมุนาฟิกูนpada ketika lamzahu pada ketika menikam atau pada ketika mencela akan Aba Khaisamah al munafiquna oleh munafiqun ในตอนที่ว่าพวกมุนาฟิกูนมันได้ประนามมันได้กล่าวหาอบูคอยซามะห์นั่นแหละอบูคอยซามะห์นั้นก็คือบุคคลซึ่งที่ว่าได้ทำซะดะกอฮ์ด้วยกับหนึ่งตามะหนึ่งกันตังจากอุตามะในขณะที่ถูกพวกมุนาฟิกีนนั้นประนามbaik qala Ka'bun telah berkata oleh Ka'ab bin Malik Ka'ab dia tahuว่า falamma balagani anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka tatkala sampai akan daku oleh bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ka'ab เล่าต่อว่าในขณะที่ว่าได้ถึงข่าวมายังฉันว่าแท้จริงแล้วท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่นะกัดตะวัจญะฮะ sesungguhnya tawajjaha telah berhadap telah kembali la ya Rasul qafilan ai raji'an padahal kembali la ya Ka'ab บอกว่าในขณะที่ว่าได้ถึงข่าวมายังฉันว่าแท้จริงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยกลับมาแล้วมินตาบูกะdariตาบูกกลับมาจากการทำซองตาบูกแล้วบาเราว่าคนไม่ได้ไปใช่ไหมล่ะพอรู้ข่าวว่านบีกลับมานี่ก็บาเราว่าอยู่ไม่ถูกแล้วแหละเพราะว่าตัวเองไม่ได้ไปร่วมล่ะพอรู้ข่าวว่านบีกำลังจะกลับแล้วเหมือนนักเรียนที่ว่าไม่ได้ขึ้นละหมาดตัวครูไม่อยู่ก่อนเนาะตัวครูไปข้างนอกพอรู้ข่าวตัวครูกลับมาแล้วเสียวแล้วแหละไม่รู้เนี่ยจะมีใครฟ้องไม่ได้ขึ้นละหมาดรู้ว่าหนีไปเที่ยวรู้ข่าวว่าตัวครูกำลังกลับมาแล้วนี่เดือดร้อนอยู่ไม่ถูกแล้วกาบก็เหมือนกันกาบบอกว่าในขณะที่ว่าถึงข่าวมาอย่างฉันว่าท่านนบีกำลังกลับมาแล้วจากตะบุกเนี่ยฮาดารอนีบัสซีฮาดารอนีtelah kana akan daku basti duka cita aku ความเศร้าโศกเสียใจของฉันเนี่ยมันก็ได้มาประสบกับฉันรู้สึกเศร้าใจแล้วนบีจะมาแล้วนบีกำลังจะกลับแล้วความเศร้าโศกเสียใจมันก็ผ่านเข้ามาในหัวใจของแกรู้สึกเสียใจที่ว่าไม่ได้ไปพร้อมกับท่านนบีนะบัสซีไอฮุซนีความเศร้าโศกเสียใจของฉันนี่มันก็ได้ฮาดารอนีมันก็ได้มาประสบกับฉันมันก็ได้รู้สึกขึ้นมาในใจของฉันเกิดนึกขึ้นมาเสียใจฟาตอฟิกตูmaka telah aku mula taufik tu kerana buat ai akhastu min babil af'alil muqarabati maka telah aku mula taufik tu ai badak tu หลังจากนั้นฉันก็เริ่มกาบอกว่าฉันก็เริ่มพอรู้ข่าวว่าท่านนบีกำลังกลับมาแล้วเนี่ยฉันก็เริ่มเลยบ้านเราเริ่มคิดเริ่มนึกเลยแหละอาตาซักการุลกาซิบะadapun aku nak ingat akan bohong ฉันก็เริ่มนึกที่จะทำการโกหกกับท่านนบีหมายความว่าเดี๋ยวพอนบีกลับมานบีต้องมาถามเนี่ยว่าทำไมฉันถึงจะไม่ไปฉันก็เลยนึกขึ้นมาคิดที่จะโกหกท่านนบีแล้วมาเราหาข้อแก้ตัวนะคิดแหละเริ่มคิดจะเอายังไงดีวะจะบอกว่าท่านนบียังไงดีที่ไม่ได้ไปคิดขึ้นมา
ว่าจะโกหกท่านนบีว่าอากูลุนาดานaku berkataและฉันก็จะกล่าวแก่ท่านนบีนะbima akhruju min sakhatihi dengan barang yang telah aku mengeluarkan min sakhati daripada murka Nabi Ghadan pada esokและฉันก็นึกว่าฉันเนี่ยจะพูดกับท่านนบีนั้นด้วยกับสิ่งหนึ่งด้วยกับคำพูดหนึ่งซึ่งที่มันจะนำออกมาความขี้โกรธของท่านนบีในวันรุ่งขึ้นมันก็มันจะพูดกับท่านนบีจนท่านนบีหายโกรธหาวิธีการจะต้องใช้คำพูดที่ว่าพูดแล้วนบีต้องหายโกรธจากการที่ว่าฉันนี่ไม่ได้ไปทำสงครามจะคิดขึ้นมาอย่างบาลาวหาข้อแก้ตัวแล้วว่าอัสตัอีนุอาลาซาลิกะอัตไปที่อัตซักกะรุและฉันก็เริ่มว่าอัสตัอีนุsaya minta tolongอาลาซาลิกะคือ atas demikian itu ฉันก็เริ่มที่จะเขาเรียกว่าขอความช่วยเหลืออัสตัอีนุขอความช่วยเหลืออาลาซาลิกะบนสิ่งดังกล่าวข้างในบอกว่าอันมุคริยิลีมินซะกอติฮีนั่นแหละสิ่งดังกล่าวตอนนี้ก็คือสิ่งที่มันจะนำออกมาให้แก่ฉันจากความขี้โกรธของท่านนบีว่าอาดามิริดอฮิริดออินนบีและก็ความสิ่งที่มันจะนำออกมาความไม่พอใจของท่านนบีขอความช่วยเหลือขอความช่วยเหลือว่าฉันจะพูดยังไงดีจนกระทั่งนบีนั้นหายโกรธจนกระทั่งนบีนั้นไม่พอใจหายไม่พอใจขอความช่วยเหลือเป็นสิ่งต่างอัสตัอีนุบิกุลลิดีรอเย็นมินอะฮลี dengan tiap-tiap orang yang ampunya pendapatan daripada ahli aku จากทุกๆคนที่ว่ามีความคิดจากครอบครัวของฉันคนบางคนในครอบครัวของฉันลูกเมียของฉันคนไหนที่มีความคิดมีอะไรมีวิธีการมีวิธีการหรือมีคำพูดที่ว่าจะเอามาให้ฉันนั้นได้พูดเพื่อที่จะให้นบีหายโกรธจากการที่ไม่ออกไปทำซองตะบุกนะอะไรกราฟก็ขอความช่วยเหลือกับทุกคนหันไปถามลูกหันไปถามเมียมีไหมคำพูดที่ว่าพูดเดี๋ยวฉันจะเอาพูดกับท่านนบีพรุ่งนี้เช้านบีจะได้หายโกรธมีไหมช่วยหน่อยว่าเราช่วยหน่อยเรื่องถูกดีว่าเรื่องถูกดีว่าฉันมืดไม่เลยนี่มาดูเรื่องถูกกับท่านนบีถ้าคนนบีวิบนี่ตัวอย่างมาไหมวิ่งช่วยทีfalamma qila maka telah dikatakan inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam นี่ก็เรียกว่ากราฟคิดที่จะโกหกท่านนบีแล้วก็หาวิธีการพยายามที่จะหาคำพูดที่จะเอามาพูดให้ท่านนบีหายโกรธแต่ว่าfalamma qila maka telah dikatakan หลังจากนั้นเขาได้กล่าวว่าอินนะรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแท้จริงแล้วท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยqad azalla qadiman sesungguhnya azalla berhadaplah ia Rasul qadiman padahal datang kepada Madinah มีคนกล่าวว่าแท้จริงนบีนั้นได้เข้าใกล้มาแล้วนบีนั้นใกล้เข้ามาแล้วที่จะถึงเมืองมะดีนะห์แล้วqad azalla qadiman padahal datang kepada Madinah แท้จริงแล้วนบีนั้นใกล้เข้ามาแล้วได้ถึงมาแล้วยังนครมะดีนะห์มีคนบอกว่าถึงมาแล้วนบีถึงมาแล้วก็คือซอฮาบะห์ก็จะประกาศขึ้นมาให้คนที่ไม่ได้ไปได้รู้ว่านบีถึงมาแล้วนบีกลับมาแล้วบ้านเราว่ามีเด็กคนนอกคนนึงบอกรับแล้วคนแรกมันบอกมาเลยนี่ก็เหมือนกับคนที่เราอยู่กับน้องโบอีนะลูกชายโบบาซิดนะบ่รับแล้วบางบ่มาแล้วบางบ่มาแล้วมันจะวิ่งหน้าบาไล่เวลาบอกไปนี่ทิ้งบ่เราก็เสียเลยบ่มาแล้วนี่บางบ่มาแล้วมันเล่นมันเวียนหน้าบาไล่รอบวิ่งบอกบ้างเราก็เอาบ่มาแล้วไอ้โบที่เล่นอยู่กับเจ้าเลยไอ้โบที่ว่าอยู่ในชุดมายังอยู่กันไม่ผือเลยแต่โบที่ว่าเล่นอยู่เลยก็ทำการเสื้อหลังมาบ่อยมาใหม่ในดาวมาหรือมาวิทย์มาเรื่องคือเสียวไปนี่ก็เหมือนกันมีคนบอกว่าท่านนบีนั้นถึงมาแล้วยังนครมะดีนะห์
นะทีนี้ในขณะที่มีคนบอกว่าท่านนบีถึงมาอย่างนครบันยะแล้วนะซาฮะยอบลำมาซาฮะอันนีกะบอกว่าซาฮะอันนีเนื้อเสียhilangอันนี้dari bara akuแน่นอนมันได้หายไปจากฉันเลยกะบอกว่านะอันบาติลูoleh fikiran nak bohong akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau cita-cita nak bohong การนึกคิดว่าจะโกหกท่านนบีเนี่ยมันได้หายไปหมดเลยนะของบาเตนนะของไร้สาระที่มีอยู่ในหัวใจก็คือคำพูดที่ว่าคิดว่าจะโกหกท่านนบีจะบอกท่านนบีเป็นข้ออ้างนะเพื่อต้องการให้นบีหายโกรธมันหายไปหมดในหัวใจหายเกลี้ยงเลยว่าเราพูดไม่ออกแล้วลืมมาแล้วเมื่อวานเนี่ยคิดไปอย่างดีเราจะพูดอย่างนั้นแต่พอมีคนประกาศว่านบีถึงมาแล้วมันหายหมดเลยมันหายหมดเลยเสียหายเลยทีนี้หายมาแล้วhatta araftu anni hingga telah aku ketahui เขาบอกว่าจนกระทั่งว่าฉันรู้ว่าอันนี้แท้จริงแล้วฉันเนี่ยlam anju minhu tidak aku lepas diri minhu minar rasul nabi syai'in dengan sesuatu abadan selama-lamanya เขาบอกจนกระทั่งว่าฉันรู้ว่าแท้จริงแล้วฉันเนี่ยไม่สามารถที่จะรอดตัวนะไม่สามารถที่จะรอดพ้นไม่สามารถที่จะปลอดภัยจากท่านนบีชัยเอ็นกับสิ่งนี้สิ่งใดตลอดไปนะท่านนายบอกว่านะมินฮูไอมินซากอตีนาจาตันนาฟิอาตันบิชัยเอ็นไอมินันกาซิบีฉันรู้ว่าแท้จริงฉันนี่คือไม่ปลอดภัยแล้วนะจากความคิดของท่านนบีนะด้วยการโกหกนะตลอดไปบิชัยเอ็นฟีการสมมุติด้วยกับสิ่งนี้ซึ่งมีการโกหกในสิ่งนั้นตลอดไปไอลาอันยูบิฮินาจาตันอาบาดียะตันยังไงก็ไม่ปลอดภัยนะโกหกไปก็ไม่ปลอดภัยเนี่ยนะฟาอัจมะตูฉะนั้นเมื่อฉันรู้ว่าฉันไม่ปลอดภัยแน่นะยังไงนบีก็ต้องโกรธนะโกหกยังไงนบีก็ไม่หายโกรธอยู่แล้วนะฟาอัจมะตูซิดะกอฮูmaka telah aku berhimpunอัจมะตูข้างในมีไหมไออาซัมตูอะไรหลังจากนั้นฉันก็ตั้งใจเลยsidqahu akan benarnya benar syai' nah sidqa syai' nah ข้างในบอก azamtu alaihi ala syai' ดังนั้นฉันก็ตั้งใจเลยว่าตั้งใจเลยกับการโกหกนะเดี๋ยวดังนั้นฉันก็ตั้งใจว่าจะพูดจริงกับการโกหกฉันก็ตั้งใจเลยว่าฉันนั้นจะพูดจริงกับการโกหกแล้วก็จะไม่โกหกแล้วwa asbaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qadiman dan berpagi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qadiman datang di Madinah และเมื่อรุ่งเช้าขึ้นมาเมื่อรุ่งเช้าขึ้นมานบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ถึงมายังนครมะดีนะห์กอดีมันด้วยถึงมาถึงนครมะดีนะห์พอรุ่งเช้ามานบีก็ถึงมายังมะดีนะห์พอดีนี่คืออาดับของท่านนบีนะนบีเนี่ยแกจะไม่กลับจากการเดินทางในช่วงกลางคืนนี่คืออาดับของท่านนบีเลยนบีในเวลาไปไหนกันว่านบีจะกลับเข้าบ้านกลางวันนบีจะไม่เข้าบ้านกลางคืนเพราะว่ามันเป็นฟิตนะเข้าบ้านกลางคืนบางทีเรามาเคาะประตูทีหนึ่งที่สองเห็นไหมเมียก็ไม่กล้าเปิดไม่รู้ใครเป็นใครหรือถ้าเปิดมาก็บางทีอาจจะเตรียมมีดไว้แล้วฟันคอให้เดียวตรงเราฟันบ้างมันจะเด็ดไปเลยตั้งคุมอยู่เลยเพราะอะไรเพราะมากลางคืนใครจะรู้ใช่ไหมเมียก็ตกใจอะไรว่ามาแล้วกินส้มถึงเบอร์ไม่บ้างไม่ได้โทรบอกที่ว่ารับมาก่อนใช่ไหมคิดว่าโจรมาเรียกมาข่มขืนเรามั่งตลอดเตรียมมีดผ่าตั้งหัวพอใส่แล้วเปิดประตูมาเขาปั้นมาคนตัวก็บ้างตีตั้งคุมเนี่ยนบีทำเป็นตัวอย่างไว้ว่าการกลับบ้านเวลาเราไปไหนก็อย่ากลับกลางคืนอย่ากลับกลางคืนแต่สมัยนี้มันไม่ถือแล้วมันมีโทรศัพท์ใช่ไหมฮัลโหลน้องรับไหนเขียนที่บ้าน40 ปีแล้วนะมาถึงไม่ถือเลยแต่ว่าสมัยก่อนเขาไม่มีโทรศัพท์มาสมัยนี้นะใช่ไหมนบีก็เลยว่าไม่ได้กลางคืนนบีจะไม่กลับนบีจะเข้าบ้านกลางวันแต่ว่าพอรุ่งเช้ามานบีก็ถึงมาอย่างนครมะดีนะห์นบีกลับตอนเช้าแล้วก็การกลับบ้านของท่านนบีจะไม่แวะบ้านเลยนบีจะไม่เข้าบ้านก่อนนบีแวะที่มัสยิดหลัง
แล้วนบีก็จะส่งคนไปบอกกับอาลีว่าเนี่ยนบีถึงมาที่มัสยิดแล้วไม่ใช่ว่านบีเข้าบ้านโดยตรงนะเพื่อเป็นการป้องกันบางทีภรรยายังเรายังไม่ได้อาบน้ำนะยังไม่ได้อาบน้ำยังไม่ได้ล้างหม้อเลยหม้อเหม็นเลยไปมาหลายวันหม้อเหม็นเลยยังไม่ได้ล้างหม้อก็เลยต้องให้ล้างหม้อก่อนให้เวลาล้างหม้อจะได้เข้าบ้านได้นี่ก็จะเป็นสุนนะท่านนบีเท่านั้นแหละนะแต่พวกเราบางทีก็มองข้ามไปพอเรากลับมาจากไหนก็เข้าบ้านเลยทิ้งสุนนะท่านนบีไปนบีนั้นจะแวะที่มัสยิดแล้วก็ทำการละหมาดที่มัสยิดถ้าตรงกับเวลาดุฮาก็ละหมาดดุฮาตรงกับอิชรอกก็ละหมาดอิชรอกหลังจากนั้นก็ส่งคนไปบอกว่านบีถึงมาแล้วอย่างนี้ถ้าพักนบีเข้าบ้านคืออาดับของท่านนบีไม่ใช่ว่าเข้าบ้านโดยตรงไม่ใช่เมียไม่ทันได้เตรียมตัวโมนไม่ล้างไว้wa asbaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qadiman wa kana dan adalah ia rasulnya idza qadima min safarin bada bil masnah kan kabul nah lihat Nabi sallallahu alaihi wasallam idza qadima apabila datanglah ia rasulnya min safarin daripada safar nah Nabi ของเราเนี่ยเมื่อที่ท่านถึงมาจากการเดินทางนะกลับมาจากการเดินทางบาดามูลาละia rasul Nabi ก็จะเริ่มนบีก็จะไปหยุดบินมัสยิดpada masjidที่มัสยิดNabi จะไปแวะที่มัสยิดก่อนแล้วก็ฟารอกะอาฟีฮีมากรอกะละia maka sembahyang la ia ya rasul fi fil masjid Nabi ก็ทำการละหมาดที่มัสยิดหลังจากนั้นก็ละหมาดที่มัสยิดสุนัตกุดูมก็ได้หรือว่าสุนัตมุซาฟิรก็ได้เพราะว่าการละหมาดหรือว่าการขอดุอาของคนเดินทางเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลารับนี้มุสลิมทุกคนด้วยเรากลับมาถึงบ้านก็แวะที่มัสยิดแล้วก็ขอดุอาอัลเลาะห์ตะอาลาข้างในบอกว่าฟารอกะอาฟีฮิรอกอะตัยนิตะฮิยะตันมัสยิดนบีละหมาด2 ตัวนี้คือละหมาดครบมัสยิดอินนามากานะยัฟอะลูซาลิกะเขาบอกแท้จริงนะนบีนั้นได้ทำกับสิ่งดังกล่าวซาลิกะกับเนี่ยอัลอิบติดาบิลมัสยิดอินดะกุดูมิมินัสซาฟารีzalika ibtida bil masjid inda qudumi minas safari แท้จริงแล้วนบีได้ทำกับสิ่งดังกล่าวก็คือการที่ท่านนบีนั้นเริ่มแวะที่มัสยิดตอนที่นบีกลับมาจากการเดินทางนบีทำกับสิ่งดังกล่าวนี้นะลิยับดะอาsupaya mula la ya nabi เพื่อว่านบีนั้นจะได้เริ่มบิตะซีมิไบติลละเริ่มด้วยกับการให้เกียรติบ้านของอัลเลาะห์ตะอาลากับละใบที่ใบตินนบีก่อนที่จะให้เกียรติบ้านของท่านนบีเหตุผลที่นบีแวะมัสยิดเพื่อมีการให้เกียรติบ้านของอัลเลาะห์ก่อนที่จะให้เกียรติบ้านของตัวเองไอเรานี่คือให้เกียรติบ้านตัวเองมากกว่าบ้านมากกว่ามัสยิดแต่พอเราแวะบ้านของเราก่อนเนี่ยไปมัสยิดทีหลังบางทีก็ไม่ได้ไปละเว้ยไม่รอเที่ยละนอนละแต่ลงมามัสยิดไม่ได้ไปละวะลิยะกูมาบิชุกรินิอะมะติลลาอัตตอลิยับดะและเหตุผลว่าท่านนบีแวะที่มัสยิดก่อนนะลิยะกูมะ supaya menunaikan ia nabi เพราะนบีต้องการที่จะปฏิบัติบิชุกรินิอะมะติลลาอะลัยฮินบีกับการชุกรต่อนิมัตของอัลเลาะห์ที่มีท่านนบีฟีซาลามะติในความปลอดภัยของท่านนบีเป็นการชุกรต่ออัลเลาะห์ตะอาลาด้วยที่ว่าอัลเลาะห์ตะอาลาให้เรานั้นปลอดภัยในการเดินทางก็เลยแวะที่มัสยิดก่อนละหมาดก่อนขอดุอาก่อนวะลิยุซันนะอัตติลิยับดะและเหตุผลที่ว่าท่านนบีแวะที่มัสยิดก่อนเนี่ยลิยุซันนะซาลิกะซูปายอบดจาลันเพื่อว่านบีต้องการที่จะทำเป็นแนวทางซาลิกะอาการดิเมตุกับสิ่งดังกล่าวซาลิกะคืออันอิบิดะบิมัสยิดอินดะกุลูมินัสซาฟัตนบีต้องการที่จะทำเป็นแนวทางของท่านว่าเวลาเรากลับจากการเดินทางให้แวะที่มัสยิดก่อนfi syar'ihi pada syariat jasad Nabi li ummati Nabi ต้องการที่จะทำเป็นแนวทางในชริอะห์ในหลักการศาสนาของท่านนบีให้แก่อุมมะห์ของท่านatau orang wa faraqa'a fihi raka'atain ni raka'ah ni kama ya mursal min itlaqin juz wa huwa raqa' wa iradatul kulli wa huwa shalah ต้องไปเรียนรู้แล้วอิลมุบายานSumma kemudianหลังจากนั้นยาลาซาduduklah ia Rasul linnasi bagi manusia หลังจากนั้นนบีก็จะนั่งสนทนากับผู้คนนั่งที่มัสยิดนั่งทำไมล่ะข้างในบอกว่าไอนี่ยูซัลลิมูอะลัยฮิ
supaya memberi salam mereka itu anas alaihi ala nabi เพื่อว่ามนุษย์นั้นจะได้มาให้สลามท่านนบีละบาลาว่านบีกลับจากการเดินทางก็คนที่ไม่ได้ไปก็มาสลามท่านนบีแต่ถ้าว่านบีกลับมาถึงปุ๊บเข้าบ้านเลยเห็นไหมชาวซอฮาบะห์ที่ว่ารอคอยการกลับมาท่านนบีก็ไม่ได้พบเจอท่านนบีก็ไม่ได้สลามท่านนบีเพราะนบีเข้าบ้านแสดงแต่นบีก็มาแวะที่มัสยิดหลังจากนั้นก็ทำการละหมาดแล้วมาเสร็จก็นั่งพบปะมนุษย์เพื่ออะไรเพื่อมนุษย์นั้นจะได้ให้สลามแก่ท่านแล้วก็วายูอะไรนะวายูฮันนีอูนีวายูฮันนีอูฮู dan supaya ยูฮันนีอูแปลว่าและเพื่อว่ามนุษย์นั้นจะได้แสดงความยินดีฮูakan dia akan nabi menyuguhkan atau menggemarkanเพื่อว่าผู้คนนั้นจะได้แสดงความยินดีต่อท่านนบีวิสลามติถึงความปลอดภัยของท่านนบีมาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์นบีก็กลับมาได้ความปลอดภัยอัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์มาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์ชุกรุลลาห์ชุกรุลลาห์ชุกรุลลาห์ala salamatika ya Rasulullah ขอชุกรต่ออัลลอฮ์ตะอาลาบนความปลอดภัยของท่านโอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์เรียกว่าผู้คนจะได้มาแสดงความยินดีต่อท่านนบีว่านบีกลับมาได้ความปลอดภัยนะเป็นคนกลับจากฮัจญ์นั่นแหละอัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์มาชาอัลลอฮ์ว่ากลับมาด้วยความปลอดภัยนะอย่างฟังอะไรมาnakah yang mana pengfar yang mana tamat yangพิเศษมาของฉันนะพันดีอย่างอะไรมาalhamdulillah alhamdulillah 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 falamma fa'ala dzalika maka tatkala telah berbuatlah ia nabi zalika akan demikian itu karena pokok zalika ayat mazkura min salati tahiyyati เนี่ยทำให้สื่อหนังสือก็พอได้เขียนแล้วพี่ได้มั้ยข้างในโอ้โหเรื่องราวอะไรไม่จริงแต่ทายสื่อก็มันว่าแค่ 2,000 แต่ได้ว่าอย่าสื่อเอาเก็บ200ก็มาตันก็ชารามันซี่หัวซื้อเรื่องนี้มาตันมันเล่นนิดเดียวแต่ว่าชารามันซี่หัวแต่มันมีข้างในเพจในเพจเรื่องราวแล้วมันกี่ดอมเมตรมันอยู่ข้างในเพจมันไล่บาดเบี้ยที่ไม่แนะนำก่อนแต่ไม่เพื่อคือว่าเราฟังเอาเรื่องของเราfalamma fa'ala dzalika ayat mazkur min salatit tahiyyati wal julusi linnasi mu'takifan kama yumi'u ilaihi ulu maqamahu ขบวนนั้นในขณะที่ว่าท่านนบีในการประสิทธิ์การก็คือการละหมาดเคารพมัสยิดและก็การนั่งพบปะผู้คนแล้วก็อิติกาฟนบีละอิติกาฟที่มัสยิดทีนี้ในขณะที่ว่าท่านนบีทำกับสิ่งนั้นกล่าวเนี่ยจาอะฮูอันมุคอลลาฟูนาtelah datang hu akan dia akan nabi al mukhallafuna oleh segala orang yang ketinggalan peperangan Tabuk บรรดาบุคคลที่ว่าไม่ได้ออกไปทำสงครามตะบูกก็มาหาท่านนบีเพราะนบีนั่งที่มัสยิดก็บุคคลที่ว่าไม่ได้ไปก็ได้โอกาสนะเราได้โอกาสที่จะมาบอกท่านนบีมาแก้ตัวกับท่านนบีแล้วเพราะว่านบีนั่งอยู่ที่มัสยิดคนที่ไม่ได้ออกทำสงครามก็มาท่านนบีมาทำไมยะตาซิรูนะอิลัยฮิหานkeadaan mereka itu menyatakan keuzuran ilahi ila nabi ในสภาพการที่ว่าพวกมุคอลลาฟูเนี่ยก็มาบอกทุกอุปสรรคที่ว่าตัวเองนั้นไม่ได้ไปทำสงครามตามบุพของท่านนบีมาบอกกับท่านนบีแล้วก็วายะลิฟูนาลาหูdan sumpah mereka itu lahu li rasul และพวกเขานั้นก็สาบานพวกเขานั้นก็สาบานท่านบอกว่าอาลามายะตาซิรูนบีบนสิ่งหรือบนสาเหตุที่พวกเขาเหล่านั้นได้อุปสรรคบนสิ่งที่เป็นอุปสรรคทำให้พวกเขานั้นไม่ได้ออกไปทำสงครามกับบุคคลท่านนบีก็ต่างคนก็ต่างสาบานว่านบีฉันไม่ได้ไปเพราะนั้นนี่คืออาหรับคนอาหรับเขาชอบสาบานเลยชอบสาบานแต่บ้านเราพอได้ยินคนสาบานเนี่ยมันรู้สึกว่ามันยังไงไม่รู้นะแต่ว่าเราจะขั้นสาบานเร็วแต่ว่าอาหรับนี่เขาเป็นเรื่องธรรมดาการสาบานว่าผมซื้อมาราคานี้แหละว่าคนลดไม่ได้ว่าผมซื้อมา9 บาทเลยผมขาย10 บาทว่านี่คืออาหรับคนอาหรับเป็นแบบนั้นสาบานเป็นเรื่องปกติแม้กระทั่งกาเฟ่พวกมุชริกีนมันยังสาบานบางทีการสาบานเป็นก็จะเป็นอะไรที่ว่าปกติของคนอาหรับไม่จำเป็นว่าต้องเป็นคนมุสลิมคนกาเฟ่มันก็สาบานมันรู้จักอัลลอฮ์ด้วยจึงสาบานต่ออัลลอฮ์ด้วยดี
Wa kanu dan adalah mereka itu al-mukhallafuna bid'an wa samanina rajulan, lebih kurang daripada 80 seorang. Nah, Ka'abได้เล่าให้ฟังว่าบรรดาบุคคลที่ว่าไม่ได้ออกไปทางซองตะบูกเนี่ยมีจำนวนมากกว่า80คนบรรดา80กว่าคนมากกว่า80คนอีกbid'an lebih daripada 80 orang มากกว่า80คนมันเราเยอะมากคนที่ไม่ได้ไปร่วมทำสงครามตะบูกข้างในเขาบอกว่าbid'an wasamani narojul wan bid'atu bikasril ba an muwahhadati wa sukunil mu'jamati ay ad-dad an mu'jamati ma baina salasi ila tis'i min al-adad คำว่า bid'ah เนี่ยก็คือจำนวนที่อยู่ระหว่าง3ถึง9 3ถึง9ก็คือ83คน83คนขึ้นไปคำว่าบิดอันวาสมาคิด83คนขึ้นไปถึง89เนี่ยไม่รู้83หรือ84หรือ85หรือ86 87 88หรือ89นั่นคำว่าบิดอันวาสมานี่เป็นไปได้จาก83ขึ้นไปจนถึง89เขาใช้คำว่าบิดอันวาสมานี่คนอาหรับเขาจะพูดอย่างนั้นฝากก็มีละทีนี้เมื่อพวกที่ว่าไม่ได้ออกทำสงครามตามบุคคลท่านนบีมาแก้ตัวเนี่ยนบีจะรับไม่การแก้ตัวของพวกเขาฝากก็มีละมาก็menerima la ya Rasul minhum dari para mereka itu an mukhallafina Nabiก็รับจากพวกที่แก้ตัวนบีก็รับนี่คือสิฟัตของท่านนบีนะสิฟัตของท่านนบีก็คือว่าไม่เอาผิดกับลูกอะไรบรรดากับลูกน้องนะหัวหน้าการมาจะว่าเข้มเกินไม่ยอมรับคำแก้ตัวของน้องไม่ใช่นี่คือสิฟัตของผู้นำที่ดีก็คือว่ารับลูกน้องมาแก้ตัวครับจากพวกเขาเหล่านั้นอาลานิยะตะฮุมอาลานิยะอาการซอฮิดอาการเกิดต่ออันมาแก้ตัวนบีก็รับลูกน้องหมายความว่าคนไหนที่แก้ตัวมาอย่างนบีก็รับไม่เป็นไรเช่นบางคนบอกว่าฉันไม่ได้ไปนะบีนะเมียเกิดเมียท้องอยู่นบีเมียเข้าโรงพยาบาลนบีเบอร์นั้นแหละเบอร์ลูกไม่ได้กินนี่ฉันก็ยุ่งกับเบียนบีไม่ยุ่งนบีก็รับการแก้ตัวของพวกรูปนอกนบีรับและกาวาบาจะอาหุมdan janji dari Nabi hum akan mereka itu an mukhallafina และนบีก็สัญญากับบุคคลที่ไม่ได้ออกสงครามตะบูกนบีก็สัญญากับพวกเขาและก็วัสตาฟารอละฮุมwastaghfara lahum dan minta ampun la ya Nabi lahum bagi mereka itu an mukhallafina และนบีก็ขออภัยโทษให้แก่บุคคลที่ไม่ได้ไปร่วมสงครามนบีขออิสติฆฟารท่านไหนบอกว่าไอ้ซะอัลลอฮะกุฟรอซัมบิลมุตะคัลลิฟิอันนุอันนบีนบีก็ขอดุอากับอัลลอฮฺตะอาลาให้อัลลอฮฺตะอาลาอภัยโทษให้บาปของบุคคลที่ไม่ได้ไปร่วมสงครามเพราะว่าท่านนบีขอให้อัลลอฮฺตะอาลาอภัยโทษให้ว่าอย่าไปเอาผิดกับเขาเลยเขานั้นก่อนเขาไม่ได้ไปร่วมทำสงครามเขาปล่อยฉันไปทำสงครามเขาไม่ได้ไปด้วยกับอัลลอฮฺตะอาลานั้นอภัยโทษให้นบีขอดุว่าถ้าเป็นบ้านเราก็บารักัลลอฮ์อะไรที่บอกนะบารักัลลอฮ์สมมติเราไปบอกฮะบิบครับผมไม่ได้ไปมาเช้าหรือผมไม่ได้ตื่นมาเช้าตายุบบารักัลลอฮ์ฟิให้พูดกันบารักัลลอฮ์ฟิขอเราให้บอกกันเราไปบอกฮะบิบบางทีเราคิดว่าแกเรามาช้าที่เรามาช้าเราบอกว่าเราติดเรียนเขาก็เรียกกับคนที่ว่าหัวใจเขาถึงกันเขาบอกบารักัลลอฮ์ฟิเขาก็ยิ้มบารักัลลอฮ์ฟิทำไปเล่าว่าไปไหนมาเห็นไม่มาไม่รู้จักเวลามั้งแต่ฮะบิบมาบารักัลลอฮ์ฟิกุมเขายิ้มเขาก็บอกว่าขอให้ความรักกันนี่เขาเรียกว่าคนที่มาถึงขั้นภายในเขาดีนะบางทีเราผิดเราช้าเรามาสายเราผิดเวลาเราผิดนัดหรือบางทีเราผิดกับสิ่งที่เขาใช้เขาขอดูบารักัลลอฮ์ฟิกุเขายิ้มรอเรายิ้มรอละยิ้มเห็นเที่ยวละทำให้เรามันหายเหนื่อยมันก็เรียกว่ามันความที่เราประมาทกับเขาเนี่ยความที่เราตื่นตระหนกเขามันก็หายไปเพราะเขาไม่ได้แสดงออกถึงความกิ้วโกรธเรา
ใช้ไม่ยกขึ้นเดี๋ยวไม่มีครับเห็นไหมมาปานนี้แหละไม่ได้เวลาห้องจัดนักให้เลยไม่มีเขาไม่มีไอเราย่างเขาไม่เลยไอ้เรื่อยกดกิ้งตะโป้เลยไม่ยกขึ้นที่เดี๋ยวมันตู้เลยอันนี้เรายังไม่ถึงขั้นนะเขาอันนี้ไม่มีอันนี้อ้าวbarakallahu fikumขอดุอาบารักัลลอฮุอัลลอฮ์ให้ความรักบารักัลลอฮุแปลว่าขออัลลอฮ์ให้ความรักแก่ท่านด้วยขอดุอาวะวะกาลาmana wa wakala dan menyerah dan mesrahlah ya nabi sarailahum akan hati-hati mereka itu karena pokok jam'u sariratin และก็ท่านนบีนี้ก็ได้มอบหมายนบีนั้นได้มอบหมายภายในของพวกที่ว่าไม่ได้ไปรบสงครามหมายความว่าในใจของพวกเขาจะโกหกจะพูดจริงหรือไม่จริงตามข้อแก้ตัวนั้นก็นบีมอบหมายภายในแต่นบียอมรับภายนอกเขาอ้างว่าเขามีอุปสรรคนั้นนบีก็รับแต่ภายในนบีมอบหมายนี่เรียกว่านบีตัดสินภายนอกแต่ภายในนบีมอบหมายbarang yang batin hati mereka itu wakala ilallahi ta'ala kepada Allah Ta'ala มอบหมายไปยัง Allah Ta'ala เขาจะโกหกหรือเขาจะไม่โกหกก็อัลเลาะห์นี่คือหน้าที่เราคือตัดสินภายนอกหน้าที่เราคือตัดสินภายนอกภายในเขาจะโกหกไม่โกหกก็คืออัลเลาะห์นี่ถือว่าคนมุนาฟิกมันอยู่ได้กับท่านนบีเพราะท่านนบีเป็นคนที่ว่าแบบว่าตัดสินภายนอกภายในนบีมอบหมายต่ออัลเลาะห์ตะอาลาใครจะโกหกใครจะแสงแกล้งว่าอีหม่านต่อฉันและไม่ได้อีหม่านก็ว่ามอบหมายภายในไปยังอัลเลาะห์ตะอาลาใช่ไหมนบีไม่ต้องไปคั้นขยันขยอหรือไปเค้นจนกระทั่งว่าจับผิดได้ว่ามึงนี่โกหกไม่มีแบบนั้นsebab Nabiไม่เป็นนั้นhatta jitu hingga telah aku datang การบอกว่าจนกระทั่งว่าฉันนั้นก็ได้มานะหลังจากที่คนอื่นเข้ามาก็แล้วฉันก็มาละเพราะฉันนี่ก็เป็นหนึ่งจากบุคคลที่ไม่ได้ไปรบสงครามตะบุกเหมือนกันก็คิดที่จะมาแก้ตัวท่านนบีเหมือนกันใช่ไหมพอรู้ข่าวว่านบียังอยู่ที่มัสยิดก็มาหาท่านนบีเหมือนกันมาเพื่อที่จะบอกถึงสาเหตุที่ไม่ได้ไปสงครามตะบุกของท่านนบีนะก็บอกว่าฮัตตายิตุจงทั้งว่าฉันนั้นก็ได้มาเหมือนกันมีสอนกันเองไม่มีได้ก่อนไม่ได้มีที่จบไหมฮัตตายิตุฟาลัมมาซัลลัม